สีแดงๆนี่นะครับมันไม่ขึ้นนะแสดงว่าชาร์จไม่เข้าเลยนะครับเนี่ยตัวนี้มันหลุดออกมานะครับนี่นะครับเห็นไหมไฟขึ้นแล้วนะครับแสดงว่าตอนนี้ชาร์จได้แล้วนะครับสวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาซ่อมไฟฉายคาดหัวนะครับก็ใช้มาประมาณเกือบปีละตอนนี้คือมันชาร์จแบตไม่ได้นะครับเวลาชาร์จแบตเนี่ยไฟสีแดงมันก็จะขึ้นนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมชาร์จแล้วไฟมันไม่ขึ้นนะครับซึ่งโดยทั่วไปพวกไฟคาดหัวพวกนี้นะครับก็จะมีปัญหาหลักๆก็จะเป็นที่หลอดไฟ LED นะครับหรือไม่ก็เป็นที่ระบบไฟเสียนะครับแล้วก็อีกประเด็นก็คือเป็นที่ตัวแบตเตอรี่นะครับถ้าเป็นแบตเตอรี่เสียหรือแบตเตอรี่เสื่อมเนี่ยมันก็ซ่อมไม่ค่อยได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะต้องทิ้งนะครับแต่ถ้าเป็นระบบไฟที่อยู่ข้างในนี้พวกแผงวงจรต่างๆหรือว่าจะเป็นตัวหลอด LED เนี่ยสามารถหาอะไรมาเปลี่ยนแล้วก็สามารถซ่อมได้นะครับเดี๋ยวผมลองชาร์จให้ทุกท่านดูนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะนี่นะครับผมก็ชาร์จแล้วนะครับเนี่ยสังเกตปุ่มไฟสีแดงๆนี่นะครับมันไม่ขึ้นนะแสดงว่าชาร์จไม่เข้าเลยนะครับตอนนี้ไฟมันอ่อนละเวลาเราเปิดไฟเนี่ยเปิดได้นะครับแต่ว่าไฟมันอ่อนมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองแกะข้างในดูนะครับว่าเราเช็คดูว่าอาการของมันเป็นอะไรไปนะครับสังเกตตรงนี้จะมีสกรูอยู่3จุดนะครับ1 2 3ก็ทำลงไปครับ1ตัว2ตัว3ตัวครับเสร็จแล้วเราก็ใช้ไขควงแฉกแบนนะครับแงะตามขอบแงะตามขอบนี่ก็ดังเลยนะนี่ครับไม่ได้สีทีนี้พอเราแงะออกมาได้นะเราก็ดูนะครับตัวนี้คือแบตเตอรี่นะครับอันนี้คือแผงวงจรนะครับแผงวงจรต่างๆตัวนี้คือตัวปลั๊กนะครับผมจะลองเอาตัวปลั๊กนี่ออกมาดูนะครับว่ามันเป็นอะไรนี่นะครับตัวนี้อ๋อนี่ไงตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูนะให้ชัดๆนะเนี่ยตัวนี้มันหลุดออกมานะครับสังเกตว่าตัวบนเนี่ยมันยังจับแน่นอยู่นะส่วนตัวล่างเนี่ยมันหลุดออกมานะครับลักษณะคือเหมือนตัวพลาสติกตัวเนี้ยมันหักออกมานะครับปกติมันจะอยู่อย่างนี้นะแต่ตอนนี้คือมันหลุดนะครับเวลาเราเอาปลั๊กดึงออกมาอย่างเงี้ยตัวทองแดงเนี่ยมันจะไปจ้ำกับตัวปลั๊กตัวผู้ตัวนี้นะครับด้านล่างเนี่ยมันหลุดออกมามันก็เลยไม่ไปจ้ำกับตัวปลั๊กตัวผู้ตัวนี้นะครับทีนี้ผมจะแก้ปัญหาตัวนี้นะครับก็คือผมจะใช้ไฟจี้ตรงนี้ให้มันเชื่อมกับตัวพลาสติกตัวนี้นิดนึงแล้วผมจะใช้ปืนกาวมาจับยึดไว้นะครับตอนนี้นะครับผมก็ใช้ครีมหนีบตัวนี้ให้มันแนบกับแผงอันนี้นะครับผมจะใช้บักกรีนะครับจี้เข้าไปนะครับบักกรีจี้ให้มันละลายออกมานะครับนี่ครับอันนี้ครับจี้นิดนึงนะครับนี่ครับอย่าให้ทะลุนะครับพลาสติกมันก็จะละลายออกมาแล้วมันก็จะน่าจะจับกับตัวนี้นะครับจากนั้นนะครับผมก็ใช้ปูนกาวนะครับยิงมันครับนี่นะครับตรงนี้ก่อนหลังจากที่ยิงปูนกาวเสร็จตรงนี้นะครับต่อไปเราก็ใส่กับกลไปที่เดิมนะครับวิธีใส่ก็เหมือนตอนที่เราถอดนะดันปุ่มนี้เข้าไปนะครับพอใส่ได้แล้วเราก็ลองเปิดดูนะครับนี่ทีนี้เราก็ปิดดูนะครับแล้วเราก็ลองเสียบปลั๊กว่ามันชาร์จได้หรือยังนะนี่ครับแล้วก็ขันมันขันเสร็จแล้วทีนี้เราก็ลองชาร์จแบตดูนะครับว่ามันเข้าหรือยังนะสังเกตที่ไฟนี่นะนี่นะครับเห็นไหมไฟขึ้นแล้วนะครับแสดงว่าตอนนี้ชาร์จได้แล้วนะครับโอเคนะครับก็ตอนนี้ก็กลับมาชาร์จได้เหมือนเดิมนะครับสรุปก็คือตัวไฟฉายคาดหัวตัวนี้นะครับปัญหามันก็คือเป็นที่ตัวปลั๊กเสียบตัวเนี้ยมันเสียอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็วิธีซ่อมของผมก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ
หรือว่าถ้าใครที่มีวิธีที่ซ่อมดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับถ้าใครเจอปัญหานี้นะครับก็ลองเอาไปแกะดูลองเอาไปซ่อมดูนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ